ดอกแก้วขาวโพลนเลยค่ะออกดอกทั้งต้นเลยค่ะดูสิคะดอกดกสวยมากๆเลยค่ะหอมกลิ่นดอกแก้วจังเลยค่ะมีพึ่งน้อยมาหาอาหารด้วยนะคะมีดอกแก้วมาฝากค่ะสวยไหมคะดอกแก้วค่ะ